ีอ่อนอ่ะคุยอะไรกันอยู่หรือตะยงมาชมสวนนะครับอีฉันชอบชมสวนเจ้าคุณก็ทราบดีนี่คะเหมือนเมื่อครั้งก่อนหมายความว่าเมื่อครั้งกันนอนจนถึงวันนี้คุณประยงไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยใช่ไหมทุกคนก็รู้ดีว่าคำสั่งของอีฉันไม่เคยเปลี่ยนระเบียบมีอย่างไรก็เป็นอยู่อย่างนั้นดิฉันทำอยู่อย่างนั้นไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะกี่ปีหรือกี่เดือนแม่อ่อนอยู่ที่นี่สบายดีหรือเปล่าสบายดีเจ้าค่ะขอให้อยู่ตามสบายนะให้นึกว่าเป็นบ้านของเจ้าคุณก็แล้วกันจะได้รู้สึกสบายใจขอบคุณค่ะเจ้าค่ะดิฉันจะไปเดินทางลุงสักหน่อยฉันเหมือนกันเหรอครับผมไม่ยากแต่ทราบอะไรก็อีฉันเป็นคนบอกกับเจ้าคุณเองไม่ใช่หรือคะว่าเวลากลางคืนที่นี่งามมากเจ้าคุณจำไม่ได้หรอคะอีฉันขอตัวขึ้นข้างบนก่อนนะเจ้าค่ะขอประทานโทษคุณประยงไม่โกรธผมหรือครับโกรธเรื่องอะไรล่ะเจ้าคะอ๋อเรื่องที่เจ้าคุณมานั่งคุยอยู่กับแม่อ่อนนั่นแหละไม่โกรธเจ้าคะไม่โกรธจะให้เองทำงานให้ข้าอย่างเจ้าค่ะนี่รางวัลรับไปก่อนให้รางวัลก่อนเหรอเจ้าค่ะแล้วจะให้ทำอะไรเจ้าคะไปให้ห่างๆเจ้าคุณหน่อยจำไว้นะเจ้าคุณท่านจะลอยด้วยกันชาติหน้าเกิดจะได้พบกันอีกจะอธิษฐานให้ได้พบท่านก่อนคนอื่นอุ๊ยผู้อย่างนี้เป็นเมียน้อยฉันไปได้โดนดีฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าอีฉันน่ะมีเมียน้อยเขาแล้วหรือเปล่าแกกับอีแค่กระทงคว่ำขวัญอ่อนจริงนะคนขวัญอ่อนอย่างเนี้ยหัวหลงทุกคนร้องไห้ทำไมคุณประยงเปล่าเลยเจ้าค่ะอะไรกันเปล่าฉันรู้นะคนอย่างคุณประยงเนี่ยถ้าไม่มีอะไรเดือดร้อนถึงที่สุดจะไม่มีวันร้องไห้คนบางคนบางครั้งมีความสุขก็ร้องไห้ได้นะเจ้าค่ะแสดงว่าร้องไห้ครั้งเนี้ยเพราะว่าคุณประยงมีความสุขใช่ไหมเมื่อหลายปีก่อนนู้นก่อนที่เจ้าคุณจะจากไปหัวเมืองอีฉันเฝ้าถามตัวเองว่าเมื่อไหร่จะถึงวันที่เจ้าคุณจะกลับมาตามสัญญาตลอดเวลาที่เจ้าคุณจากไปอีฉันได้แต่เฝ้ารอคอยอีฉันพอจะทราบข่าวของเจ้าคุณบ้างจากท่านเจ้าพยาพิษณุการเวลาท่านมาราชการแล้วแวะมากราบเจ้าคุณพ่อเจ้าคุณคงไม่รู้หรอกว่าอีฉันดีใจเพียงใดเมื่อทราบข่าวว่าเจ้าคุณได้รับบรรดาศักดิ์ในแต่ละครั้ง
จนกระทั่งถึงวันที่เจ้าคุณกลับมาหัวใจของอีฉันโลดแล่นลงไปหาเจ้าคุณก่อนตัวซะอีกถึงแม้ว่าจะสะเทือนใจเพียงไหนที่เจ้าคุณผิดสัญญาพาเมียมาด้วยอีกสองคนแต่อีฉันก็ทนได้เพราะเจ้าคุณของอีฉันคุณประยงของเกิดผมอีฉันเคยได้ยินคำนี้มานานแล้วอีฉันมีความสุขเหลือเกินถึงฉันจะมีเมียกี่คนก็ไม่มีใครกำหัวใจถึงฉันและมีความหมายเท่ากับคุณประยงของกระผมถ้าเช่นนั้นเจ้าคุณไม่คิดจะทำอะไรต่อไปบ้างหรือเจ้าคะคุณประยงคุณยอมแต่งงานกับผมแล้วใช่ไหมครับแต่อีฉันไม่ยอมเป็นน้อยใครนะเจ้าค่ะ